ต้องให้คนดูได้รู้ว่า เอา ผู้ นิ้ ชายว จะ เข้าไป ทำ อีก ยาก แล้ว ข ไหม นาดไหน คะเอานิ้วออกค่ะเอานิ้วออกคือแบบ เขี่ยให้ไง ไม่เขียนนี่มันไม่ได้ใช้หมดเสียดาย เอาเหรอ ใส่เยอะไปเลยเห็นไหมล่ะจากสีเหลืองๆสวยๆกลายเป็นสีดำบีฉันก็อยากเริ่มด่าพี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำยังไง จะได้กินกี่โมงคะหิว เอ ข้า อ ว เดี๋ยวดิสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่วงสอนผู้ชายทำอาหาร ครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่3นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยผ่านมา3 เมนูแล้ว โอเคครับ ก็ยังอยากติดตามสูตรอาหารจริงแล้วมาทำตามอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยากกินอะไร อยากกินราดหน้าไก่สับ ก๋วยเตี๋ยวไก่สับมากกว่าไม่ใช่ราดหน้า อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกัน คือเคยกินครั้งหนึ่งที่ชิงทำให้แบบอร่อยมาก ไม่ อ่ะ ใช่ครั้งเดียวอ่ะพี่หลายรอบแล้ว ก็เลยแบบ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มหน้าอกเหรอคะ ไม่ครับ อั อ พ อก ไซด์ กำลังกายเขาต้องกินไก่เป็นหลักนะครับ อ๋อกินอกไก่เป็นหลัก โปรตีนที่ เพราะฉะนั้นวัน มี นี้ มันน้อย ค่ะ วันนี้ก็เลยเตรียมมาเป็น อ่า ก๋วยเตี๋ยวไก่สับละกัน ซึ่งวัตถุดิบก็อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เลยราดหน้าเนี่ยหากินได้ทั่วไป แต่ไอเมนูเนี้ยมันอร่อยนะแล้วก็ทำง่ายด้วย แต่ไม่ค่อยมีใครทำขาย ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านก็น่าจะเป็นเหมือนกันที่แบบว่าหากินยาก ต่อไปไม่ต้องไปหากินแล้วนะคะทำกินได้ ใช่ ถ้า ทำกิ ผู้ นเอ ชาย งเล คน ย นี้เขาทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ทำได้แน่นอนค่ะมีการันตีนะคะ ยังไงบ้างดีอะไร โอ บ้าง เคงั้นเริ่มจากนี้เลยค่ะพี่ กระเทียม พี่เคยมีความรู้ไหมว่าทำยังไงปอกกระเทียมอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลย ถ้า ยังไง พี่จะทำยังไงอะคะ เคยเดาๆก็คือ ตัด เผ็ หัว ด ไม่ใช่หรอ ทำอย่างนี้ง่ายกว่านะคะ ดูนะ นี่ นี่มันติดขั้วอยู่นะท่านผู้ชมลาบ อ๋อโอเค หลุดเลยง่ายกว่า โอเคโอเค ปึ้ ทุบ ม ก่อนแล้วก็ตัดขั้ว แล้วหลุดเลยไหมคะ เห็นไหม อ๋อ ง่ายนิดเดี โอ ยว เค จับเลยค่ะ สับกระเทียมเหรอ จ้ะ สับกระเทียม นั่นไง สับละเอียดแค่ไหนอะ ว่าแล้วมันต้องมาท่านี้นะคะ แล้วต้องทำไง ถ้า อะ อย่างนั้นมันสุ่มเสี่ยงกับการที่จะเฉือนนิ้วตัวเองอะค่ะพี่ ยังไง เรามาอย่างนี้ดีกว่านะคะปึ๊บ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  อ๋อ ง่ายง่ายกว่าไหมเอานิ้วออกไปนะคะ โอเคเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวขอลองมั้งขอลองมั้ง จ้ะ ต้องละเอียดมาก ไม่ มั้ย มีบทบาทคือไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องให้คนดูได้รู้ว่า เอา ผู้ นิ้ ชายว จะ เข้าไป ทำ อีก ยาก แล้ว ข ไหม นาดไหน คะเอา เดี๋ยว นิ้วออกค่ะเอานิ้วออก เดี๋ยวอ๋ออย่างงี้ เอ อ่า อ นี่หันข้างให้ นั่นแหละ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ซอย แล้วยัง ทีๆนะคะซอยที ยากอะ ๆอะไรก็ยากคนนี้ โอเคบอกให้ทำเอง อ่ะจ้ะทำอ่ะ ไม่ทันละ โอเค ไม่อย่างนี้เลย จะได้มีความสุข จะได้รู้วิธีการปาดอย่างนี้ ทุกเม็ดเลยค่ะ เห็นไหมมันจะได้ทำเป็นอย่างนี้เลย ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าจะต้องสอนแม้กระทั่งวิธีปาดกระเที ฮะ ยมลงมาใน โอเค ชาม แม่ ชนะ ได้ง่าย ค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ นี่คือเรียกว่าหอมใหญ่ โอเค ช่วยเริ่มจากการหั่นหัวมันทิ้ง อันนี้ก่ หั่ อน นหัวหั่น โอเค ท้าย จับให้ดีนะมันกิ้งนะ โอเค หั่นโอ้ยอย่าเฉือนออกไปเยอะเปลือง โอเคอ่ะ เวลาทำอะไรเราต้องจับให้มันมั่นคง โอเคแล้วไงต่อ แล้วเราก็หั่นครึ่งอ่ะต้องทำเอง โคใช่ เดี๋ยวทำให้โดนด่าอีก รายการสอนทำอาหารต้องให้ผู้ชายท โอเค ำอ่ะ เราอยากจะหั่นเป็นเต๋าใหญ่ รู้จักคำว่า เต่าใหญ่ ไม่ต้องเล่นมุกเต๋าสมชายโอเคไหม ไม่มีเต่าสนใจวันนี้แบบโฟกัสมากคือแบบใช้สมาธิมากเลยรู้สึกว่าแบบยัง หั่นให้มันไปตรงขั้วมันเนาะ ใช่ ทะแยงมุมมา อ้าวใช่ยัง เอาใหญ่ๆให้มันเท่ากัน โอ้โห ท่านี่แบบดุนมากค่ะ โอเค หั่นอะไรก็ตามนะคะ เราต้องให้มันชิ้นเท่าๆกันนะคะ ครับ ซึ่ง นี่ผ่า เท่าน กัน ไหมครับ บ้างไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะหั่นเอาหัวมันเฉือนนิดนึงสองฝั่งเพื่อความสวยงาม โอเคเพราะมันมีดำๆแข็งๆ แล้วเราก็หั่นครึ่งไปตรงนี้ หั่นกลาง โอเค มันก็จะเป็นเต่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องห่างขนาดไหนเนี่ยต้องห่างขนาดไหนอะ เมื่อกี้สอนว่า ไม่ใช่ ท่านผู้ช ต้องหั่น คะเมื่อกี้บอกว่าหั่นครึ่งทีเดียวอะค่ะ เพราะเต่าใหญ่ ตอนนี้มันกลายเป็นเต่าเล็กแล้ว อะไรวะคำว่าเต่าใหญ่คือแปลว่าอะไรอ่ะ ก็ใหญ่ก็ทีเดียวเลยไง แค่นี้เลยเหรอแล้วมันจะเต่าได้ไง อ่ามั มันเป็นเสี้ยวๆอยู่เลย เดี๋ยวหยุดก่อนตัดสินใจก่อน ไม่ ต เก็ อ ต นนี้มัน ไม่ ไป เก็ต เล็กแล้ว ทำให้ ไป ดู เล็ ก่ ก อน แล้วก็ไปเล็กไป ทิ้งอันนี้ก็ได้ ไม่ทิ้งสิเปลือง เหรอ หั่นประมาณนี้ โอเคอย่างนี้เรียกว่าเต่าเล็กใช่ไหม จ้ะให้มันเท่ากันบ้างค่ะ คุณคะ นี่มันก็ใหญ่นะคะ และนี่มันก็จิ๋วเดียวนะคะ โอเคได้ เอาให้มันไซส์เท่าๆกัน มันจะได้สุกพร้อมๆกันเฮ้ย ยาก
จะกินกี่โมงคะหิว เอ ข้า อ ว ดูดิ One hour later. พอแล้วนะในเรื่องของผักต่างๆนะคะ ตอนนี้ นี่ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งนี่คือตามด่านะเขาทำยังไงวะ หนูชักจะอยากเริ่มด่าพี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำยังไงอะเตรียมอาหารอย่างนี้ เราต้อง นาน เตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะสับกระเทียมสับพริกอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้พี่เคยทำมาแล้ว ซึ่งครั้งที่แล้ว อันนี้คืออกไก่ ใช่ เป็นแล้วเป็นไง ครั้งที่แล้วอ่ะหนูแกล้งพี่ก็ให้พี่สับไง อ่า สับค่ะพี่ก็ทุลักทุเลสุดๆ วันนี้หนูมีตัวช่วยเครื่องช่วยบดนะคะ เครื่องช่วยบด ก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วนี้ก็ต้องสับทำไมอ่ะ ใส่ คือ เงด้วยไหมะ ใส่เองได้สิครับใส่เอง อ่า ต้องกดแล้วปล่อยป่ะละเอียดขึ้นเรื่อยๆเล พ ย อแล้วเละเละ พอยัง พอแล้ว ทำแค่นี้เองอ่ะ ครั้งที่แล้วหนูให้พี่ไง ไม่เสียเวลาสับทั้งนั้น ก็สนุกดีไม่ใช่เหรอ นี่แหละเราเตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ เริ่มไหมพร้อมไหม โอเคยังไงต่อ เริ่มจากเอาน้ำมัน น้ำมันเหรอนี่คือ ผัด น้ำมัน ก่อนเดี๋ยวเราผัดก่อน น้ำมันใช้น้ำมันอะไรน้ำมันพืชหรือน้ำมันปาล์ม จริงๆน้ำมันลำข้าวเนี่ยปลอดภัยต่อร่างกายที่สุดแล้วใช้ได้ทั้งผัดแล้วก็ทอดเลย โอเค จะทำเองใช่ไหมคะ ทำทุกอย่างครับ ไม่ให้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วได้เมื่อไหร่ เอามือลงไปแนบดู เอามาแค่อังๆเครื่องอังๆโอเค ใส่กระเทียมลงไปครึ่งหนึ่งนะคะอย่าใส่หมดนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะครึ่งหนึ่งใส่ลงไปค่ะเอาอีกหน่อยก็ได้กิน2 คนเร็วกระเทียมไหม้ ทำอะไรล่ะทำอะไร ก็เขี่ยมันออกก็จ้า โอเคตกใจว่านี่คืออะไรฮะ ตรงนี้นะคะจะใส่ผงกะหรี่ลงไป ใส่ผงกะหรี่ลงไป ผัดคั่วในกระทะหอม คั่วในกระทะหอม ๆแล้วก็เติมน้ำซุปนะคะ ๆเติมน้ำซุปทำไมเราไม่ต้มเนื้อไปเลยไม่ต้องผัดเลย ผัดก่อนคั่วไว้ก่อนมันจะหอมไง อ๋อ จะปรุงรสเองไหมเดี๋ยวมันก็จะจืดอีกนะใส่ ได้ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะประมาณนั้นจ้ะ โอเคเฮ้ย นี่ด้วย อันนี้ซีอิ๊วขาวก็ใส่ผงปรุงรส ปรุงรสเยอะไหม ประมาณนั้นแหละแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่เยอะไหมก็สไตล์จริงต้องใส่เยอะหน่อย คือเอาให้ ไม่มี บาร ส ลา ชาน ติ ซ์กลมกล่อมพอพริกไทย พริกไทย ผง พริก กะห ไทย รี่ เยอะๆได้ไหมชอบ แล้วแต่ดิทำกัน ไม่เผ็ดร้อนดีกว่า ต้องเป็นรสชาติที่เราชอบนะคะแล้วก็เพิ่มสีนิดนึงด้วยซีอิ๊วด ซีอิ๊วด ำคือแบบ ำเขี่ยให้ไง มันไม่เขียนนี่มันไม่ได้ใช้หมดเสียดาย อ้าวเหรอ มันเสียหมดแล้วใส่เยอะไปเลยเห็นไหมล่ะจากสีเหลืองๆสวยๆกลายเป็นสีดำบีอุตส่าห์จะใส่ให้ก็ไม่ยอม โอ้ เลย ย พัง พังเลย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป เฮ้ยแต่ก็สีเข้มน่ากินเหรอ เอาที่สบายใจเลย ใช่ป่ะ มันก็แค่สีแหละมันไม่ได้ให้รสชาติอะไรแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ หมดเลยป่ะ หมดเลย ได้ แล้วลองชิมดูว่าอยากจะปรับรสอะไรไหมหมูนั่นชิมเรียกว่ากินแล้วล่ะ ก็อร่อยนะ สีดำๆก็สวยดี เราปรุงให้ได้รสชาติประมาณนี้นะ3 รสแล้วเราก็ตบท้ายด้วยเนย ทำไมต้องใส่เนยตอนท้ายอ่ะ เพื่อเราต้องการกลิ่นมัน อย่างทำข้าวผัดอะไรเงี้ยเนยต้องใส่สุดท้าย รอ ให้มันแฉะพี่ลองชิมใหม่สิหลังจากที่มีเนยเข้าไปแล้ว อร่อย ไง ดี ล่ะ อ่ะ เห็นไหม มันเข้มข้นมากเลยอะ ต้องการความข้นหนืดใช่ไหมคะ อ่า มาจากไหนก็คือแป้งข้าวโพดละลายน้ำนั่นเอง ครับ เดี๋ยวหนูใส่ปุ๊บแล้วพี่คน นี่เกิดเปิดไฟเดือดอย่างนี้เลยเหรอ หนืดพอไหมหนูจะเอาหนืดกว่านี้ เหนื่อยกว่านี้ดิร้านหน้า มันต้องเดือดๆดูดี โอ น่า เค กินมากเลยน่ากินมากอะจริง ปิดไฟนะคะได้แล้วค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการทำเส้นกรอบนะคะวัน เส้น นี้ กรอบ จะได้เห็นวิธีทำกัน อ่า ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเขาเริ่มร้อนพี่ก็กระจายให้มันบางๆเท่ากันเป็นวงกลมโอเค ให้เป็นห ให้เป็น ย่อมๆใช่ไหม โนหย่อมบอกกลมๆปุ๊บไอ้นี่ก็หย่อม ใหญ่ๆทั้งอันเลยเหรอ ๆใหญ่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่กินยาก พอยัง เข้าใจ เข้าใจต้องลอง จะดูนะว่ามันจะวางยังไง นะ
วางแต่ตรงกลางเลยไหม โอ้ my god จะไปดู จะวางตรงไหนก็วางค่ะ แต่ว่าให้มันสุดท้ายมันกลมๆอะค่ะ นะต้องวางอย่างนี้ แล้วก็ให้แบนเท่ากันด้วยนะคะ จัดทรงหน่อยสิคะพี่ คือเวลาไปกินร้านอาหาร ไม่ได้ ชอบสั่งพิเศษตลอดเลยแบบให้มันเยอะๆอะทำน้อยๆทำไมให้หมดดิหนาๆจะได้น่ากิน ก็ให้มันวางให้มันหนาเท่าๆทั่วๆ ไม่งั้นมันจะบางส่วนมันไหม้ตอนนี้ เป็นเมนูที่ตั้งใจมากเลย วันนี้พูดไม่ อัน ได้ เนี้ อย อก ถ้าสมมติอะไรอย่างเงี้ยยังนิ่มๆอยู่มันยังไม่สุกนะคะ ต้องรอไหมต้องมีขอบเหลืองๆนิดหน่อยใช่ไหม จ้ะเวลาเขาเกาะตัวกันแล้วมันจะแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลยมันจะกลับทีเดียวง่ายนิดเดียวกลับง่ายกว่าไข่เจียวอีกอ้าวเร็วๆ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  เอา มันเริ่มไหม้แล้วกลับได้ไหมโอ้ย ได้ได้แน่ อ่า ได้แต่แตกอะ ไม่เป็นไรแตกเดี๋ยวเราหั่นอยู่แล้ว เราทำกินเองเนาะ เราทอดมันเพื่ออะไรทำไมไม่วางเป็นเส้นไปเลยพร้อมเลยมันจะเป็นไง พามก็ถ้าเราไม่ทอดเส้นมันก็นิ่มๆเหมือนตอนที่พี่จับใส่ลงไปในกระทะใช่ไหมคะ ความอร่อยมันจะไม่ได้ใช่ไหม มันก็อร่อยอีกแบบคนละแบบกันส่วนตัว อ่า ชอบกินเส้นกรอบๆแบบนี้ นี่คือส่วนตัวของชิงชอบกินอย่างนี้ ก็ทำให้พี่ก็ชอบนะลืมหมดแล้วหรือไง ลืมแล้วไม่ได้กินนานถ้าไม่บ่อยสิได้กิน นี่ไงเดี๋ยวนี้พี่ทำกินเองได้แล้วอ่ะทั้งชีวิตนี้หนูจะไม่ทำให้กินอีกแล้วเพ อ๋อ ราะว่า เหรอ สอนพี่ไปแล้ว ดูดีมากนะค โอ้ รับ โหไม่แล้วไม่นิดนึง แต่เราตัดด้านข้างได้ฟังเสียงนะครับกรอบคลิปนะครับ นะ โอเคเหมือนพิซซ่าใช่ไหม เหมือนพิซซ่า สุดยอด คือถ้าเรารอจนหายร้อนอ่ะมันจะเสียงกรอบกรวบเลยแหละ ว้าว โอเค หน้าตาดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับให้คุณผู้ชายเป็นคนจัดจานเลยนะคะ แนะนำมาเลย ไม่แนะนำอยากจัดจานยังไง โอ้โหมันจัดจานมันยากที่ไหนล่ะเราต้องวางทั้งหมดไหมหรือวางให้บางส่วน นั่นไงก็แล้วแต่สิคะ เอาให้มันสวยนะคะ อ้าวเป็นพี่อาจจะบอกวางแยกกันบ้างช่วงอยู่หน่อยนึง เสร็จแล้วพี่ก็ราดน้ำอันนี้ต้องทำหกเลอะเทอะเจอจานไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยเซตอีกทีหนึงเซตให้สวยงาม มีแม่ความศิลปะในตัวเนี่ย หน้าตาดีมากอ่ะ รอ อะไรอีกป่ะ โรยหน่อยนะ ลองเช็ดด้านข้างหน่อยไหม ประดับนิดนึงแล้วกันแทนแทน แล้ววันนี้ก็เสร็จจนได้ราดหน้า ง่ายแล้วไง ต้องเรียกว่าไงนะ บอกว่าไม่ใช่ราดหน้าบอกมา10 รอบแล้ว ว่า ก๋วยเตี๋ยวกรอบไก่สับ ก๋วยเตี๋ยวกรอบไก่สับมาลองชิมหน่อยดิอยากกินอ่ะมันยอดมากเลยเป็นไงแกงกะหรี่ เลือกเลยอ่ะแหมอาจารย์จิ้งมาโชว์หน่อย ไม่ยอม มาชิมหน่อย รวมกั เส้น น มันกรอบมันดีนะอร่อยเลยอ่ะอร่อยมาก กินดังมาก เดี๋ยวไปกินต่อ ได้ วันนี้ปิดรายการหน่อยมะ เดี๋ยวมายืนตรงนี้มาโอเคนะครับ วันนี้ก็จบสำหรับการทำเมนูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไก่กรอบ ไก่กรอบ ไก่กรอบด้วยเหรอคะ ก๋วยเตี๋ยว จะปิดดีๆให้เมนูอะไรเมนูอะไร อะไรวะไม่ได้ครับไม่ไหว ก๋วยเตี๋ยวกรอบไก่สับค่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วดู สวัส ค ดี ราว ค ค รั รา บ วหน้าเนี่ยนางจะอยากกินอะไร พิสดารขนาดไหน ได้ค ป รั รึ บ กษาผีบ้านผีเรือนให้ดี ได้ครับ ะะ ตอนน่าจะเป็นตอนชาเลนจ์นะครับสลับกันระหว่างตามล่าเมนูเก่าชิง เมนูที่ ชา พี่ เล บ น อก จ์ที่ชิงไม่เคยทำและทำพร้อมกันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค ค รั ราว บ หน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย